ส่วนเจ๊กัญญาของ9อันนี้เรือรถน้ำ5 ศอกเครื่อง Honda 5.5 แรงพร้อมปั๊มอุดม2 ขาว3 นิ้วน้ำฝนลองเลยเจ๊กัญญาเจ้าของตัวจริงใครครับเนี่ยครับง่ายๆหลักการไม่มีอะไรมากมันมีบอกครับเรือล่องมาแล้วมีพวงมาลัยบังคับเสือไว้บังคับล่องจะบังคับไปของมันเองเลย